เยียบโอ้ JCM เจอกันอีกวันหนึ่งครับกับทีมงานเสียก๊อฟKS สุดหล่อครับ6BF สภาพดีมากเลยครับคันนี้มาดูฝั่งนี้กันบ้างครับสวัสดีนะครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องรถดำซิ่งดินด่วนครับเจ้ยกันหนึ่งมันหนาปลาวันนี้อยู่ทินซวยครับแต่นี้มีแต่ซวยเลยพูดอะไรมาฟังไม่รู้เรื่องเลยครับรู้เรื่องแต่อะไรแซมทรายหรือเปล่ากระมอลแปลว่ากระมมแปลว่าสาวสวัสดีไปยังทีมงานครับขับโดยเสียก๊อฟหรือว่าจานก๊อฟไม่ใช่ก๊อฟแถวบ้านกรวดนะครับอันนี้ก๊อฟแถวศรีนรงค์ครับพอแกขับเองโอ้ NPR ยังมาแบกกับเขาด้วยจะรอดไหมนี่รอดไหมจริงไหมเอากี่แรงนี่กี่แรงฮะ170มันมีด้วย100เท่าไหร่นะ120มันไม่เชื่อหรอกโอ้120เหรอแสดงว่าเฟืองช้านะเนี่ยไปไม่ธรรมดานะเนี่ย120แถวนี้มีเต็มหมกหรือเปล่าเนี่ยฮะสายหมกหรือเปล่าแถวนี้สบายเลยครับแบบนี้ก็24 i ตัวนี่โอ้นี่ก็มกครับ 6BF 165ครับพอแกเหนื่อยเลยครับรถบาแบบต่อกันเลยแสดงว่าวิ่งไม่ไกลเท่าไหร่ครับต่อแกบอกตักไปเรื่อยๆครับมาก็จอดรอครับเดี๋ยวดิดแข็งเรียกรถปั้นเลยเนี่ยปั้นรถเก่าให้เป็นรถใหม่ใช้งานได้เหมือนรถใหม่นี่ขนาดฟันแหลมนะเนี่ยยังเจาะยากเลยดูแต่ข้างล่างไม่ยากเท่าไหร่ยากด้านบนเมื่อกี้โอ้
ด็อกกี้สุดหล่อมาแล้วครับโอ้วิ่งกันเร็วจัดครับดูโอ้โหแม่ถ้าเกาะโบไปแจ่มเหมือนกันนั่นเองคันนี้6 VF อ่ะมาร็อกสุดหล่อครับโซนสีนรงค์ราคาค่อนข้างจะได้นะครับราคาวิ่งดินค่อนข้างจะได้ราคาอยู่อาชีพนี้นะครับรถดำนะครับผมจะบอกให้เลยว่าขับเองเท่านั้นถึงจะเหลือครับจ้างขับไม่เหลือนะครับไม่ค่อยเหลือหรอกนะครับไม่เชื่อไปลองดูครับ ไม่เชื่อไปลองเองเลยแต่ขึ้นอยู่กับบางที่นะครับบางที่ก็เหลือนะครับอันนี้ไม่ได้เหมารวมว่านะครับไม่ได้เหมารวมนะครับแต่บางที่เหลืออยู่นะครับจ้างขับก็เหลืออยู่บางที่นะครับแต่โซนสุรินทร์บุรีรัมย์นี่ไม่ค่อยเหลือครับจ้างขับเพราะว่าค่าเทียมถูกครับไปผมชอบร็อกคันนี้มากเลยมันถูกตามากเลยแต่งแค่นี้ก็สวยแล้วเจ้าม้าขาวเห็นเสียเจมเขาขาย650,000นะครับใครที่อยากได้ครับยังไม่ได้ไปรีวิวเลยแต่ตอนนี้ไม่รู้จะขายไหมแต่ผมถามมาแล้วเจ้าม้าขาวนี่เสียเจมบอกขาย650,000ครับหลายคนให้ผมไปซื้อกลับมาโอ้ให้ผมซื้อมาจอดบอ คนขับก็หายากนะครับหลายคนก็โทรมาสมัครเยอะครับแต่ผมก็ยังไม่ได้รับครับเพราะว่าเราแบบยังไงอ่ะไม่รู้มาจากไหนกันเนาะไม่รู้อยู่ไหนกันไม่รู้แบบไหนนะครับอยากได้แบบคนแถวบ้านที่เราแบบรู้จักคุ้นเคยอ่ะ
และอีกอย่างต้องมีใบขับขี่นะครับต้องมีใบขับขี่แต่ส่วนใหญ่คนที่โทรมาสมัครนี่ไม่มีใบขับขี่เลยครับก็ไปทำใบขับขี่กันเนาะไม่ยากหรอกทำใบขับขี่ครับง่ายๆครับได้ลูกแปะมึงอากาศนี่ร้อนมากเลยครับแบบโอ้โหสุดๆอะปีนี้เขาว่าแรงผมว่าโอกาสแรงมีสูงครับ ปีที่แล้วเนี่ยถ้าเดือนนี้น้ำมาแล้วนะแต่เดือนนี้ยังไม่มาเลยปีนี้น้ำมาช้ามากถือว่าระบบดีอยู่ครับคันนี้ไม่มีโหลดเลยครับมาดูด้านนี้กันจัดไป15 ตักเหงื่อแตกเลยอู้ร้อนพูดจนไม่รู้จะพูดอะไรแล้ว เหนื่อยพูดเรื่องการเมืองดีไหมตอนนี้ก็นายกก็ไม่รู้จะมีหรือเปล่านะพอเลือกไปแล้วก็ต้องไปเลือกอีกแล้วให้ประชาชนเลือกทำไมก็ไม่รู้เลือกเสร็จพวกคุณก็ไปเลือกกันใหม่ งงกัน
เปลืองงบประมาณจริงๆเล่นอะไรกันครับดูประเทศไทยไปก็ให้กำลังใจกันนะทีมงานสู้กันต่อไปครับโอ้แต่ชนต่ำนะคันนี้ลั่นกับเพื่อนเลยกันนี่ลั่นป่ายูคาเลยครับ7E ครับใครที่อยากจะทำ YouTube ครับสายนี้ผมว่ามันลำบากนะครับต้องเดินถ่ายแบบนี้ครับตากแดดตากฝนตากลมเหงื่อแตกเหงื่อแตนผมแนะนำไปทำสายอื่นครับก็แล้วแต่ความชอบเนาะแล้วแต่ความชอบครับไปทำสายกินน่าจะโอเคแต่วันหนึ่งก็ต้องกินอ่ะก็ต้องมีงบประมาณเหมือนกันครับซื้อกินสายผมนี่เติมน้ำมันวิ่งอย่างเดียวเลยโอ้วันละเกือบพันครับน้ำมันก็ขอบคุณ FC ครับที่ทนดู เรียกว่าทนดูหรือเปล่าที่ให้กำลังใจกันนะครับหลายคนก็ติดตามมา6 ปีครับหลายคนก็เลิกติดตามผมไปแล้วนะครับก็ไม่รู้เป็นอะไรนะครับ อาจจะทำคลิปไม่ถูกใจหรือว่าพูดไม่ถูกใจครับก็ไม่เป็นไรครับต่างคนต่างมุมมองต่างคนต่างความคิดเห็นคนเราจะมองเหมือนกันก็เป็นไปได้ยากครับเอาไปเสียบปอนมาเจ้า JCM 6BG เดี๋ยวพาไปชมที่เทครับ
เดี๋ยวไปที่เทนี่แหละกล้วยนั้นได้วิ่งไหมฮะกล้วยนั้นได้วิ่งงานไหมโอ้โหหลายคนดูจนอยากได้รถดำครับโอ้ก็ซื้อรถดำจนได้ครับเยอะครับดูแล้วชอบไปมีเบิ้ลใส่ด้วยเดี๋ยวปิดท้ายกับคันนี้ครับเฮ้ยเหงื่อแตกเหงื่อแตนกว่าจะได้แต่ละคลิปหัวตัวเดียวกันเลยครับอ่ะ